เธอจ้ะเธอต้องอ่านแอปไม่อยู่แอปไม่อยู่ตรงนี้แอปไม่ได้อยู่ตรงนี้แอปทางนี้ก็ตามข่าว แอปไม่ได้ตรงนี้นะจ๊ะก็คืออยู่ดีๆเมื่อวานก็คนก็แชร์กันเยอะมากๆนะคะเราก็คงได้เห็นกันแล้วที่คุณสงกรานต์ เตชะนรงค์ออกมาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีออกมาให้สัมภาษณ์เลยเหรอเองเลยค่ะนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นคลิปนะคะแต่ว่าเป็นข้อมูลเป็นบทความมาว่าก็ตามนั้นเลยค่ะยอมรับแล้วนะคะว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับน้องแมท พิรณีจริงๆและเรื่องที่ไปนอร์เวย์นั้นก็คือเรื่องจริงนะคะส่วนรายละเอียดเนี่ยแพทย์ว่าทุกคนคงได้อ่านกันมาบ้างแล้วว่าพี่สงกรานต์ให้รายละเอียดว่าอย่างไรก็คือในเนื้อข่าวเขาก็จะบอกว่าพี่สงกรานต์ก็ให้สัมภาษณ์ว่ารู้จักไม่ได้เกี่ยวกับน้องมิ้นนะคะแล้วก็ได้ไปเจอกันจริงๆเนี่ยก็คือที่ฟิตเนสแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็มีการที่รู้ว่าน้องแมทเนี่ยจะต้องไปนอร์เวย์อยู่แล้วก็เลยวีซ่าตัวเองเหลือก็เลยถามว่าพาเที่ยวได้ไหมน้องแมทเขาก็ยินดีพาไปก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงว่าง่ายๆนะพี่สงกรานต์ก็ออกมายอมรับแล้วก็เปิดใจว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันอยู่แต่ว่าขออนุญาตยังไม่ใช้คำว่าแฟนแค่นั้นเองนะจ๊ะค่ะเขาให้ข่าวมานั่นคือเรื่องทั้งหมดนะคะทำไมเขา2-3 บรรทัดแล้วไม่เล่าตั้งยาวเพราะฉันอ่านข่าวทำกันบ้านอื่นป่าฉันสารแหน่ฉันแอบดูว่ามันมีเนื้อหาอะไรเหรออะไรวีซ่าหรืออะไรมีด้วยเหรอวีซ่าถ้ามันมีอยู่แล้วค่ะไปอ่านได้เลยในเป็นเด็กที่อ่านแล้วจับใจความไทยรัฐทีวีเป็นออนไลน์เหรอใช่ค่ะเป็นไทยรัฐออนไลน์ก็คือเป็นบทสัมภาษณ์เลยคุณไปอ่านเลยค่ะไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรนะคะใช่ไหมคะเองค่ะพี่แอฟถามพี่แอฟได้ไงพี่แอฟเขาไม่รู้เรื่องอันนั้นมีแต่ชื่อของเขาทั้งมีชื่อพี่แอฟค่ะไหนอดีตภรรยาพี่แอฟทักษะออนนี่ค่ะเห็นไหมแต่เราค่ะเขาต่อไปจ้าเอาไปข่าวต่อไปตาฉันนะใช่จ้ะตาฉันเป็นข่าวน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไงเมื่อกี้ทำไมตาเธอแข็งแบบนี้จะเล่าเลยเธอก็เล่ามาฉันงงไอ้นี่จบแล้วเหรอมันโยนมาเร็วมากเลยไม่รู้จะพูดว่าอะไรคือจริงๆพูดว่าไม่ต้องมาถามพัวพันพี่แอฟหรอกใช่คือจริงๆแองจี้มองตามมาคือแบบว่าจะให้ถามพี่แอฟแต่ไม่รู้ว่าพี่แอฟจะตอบอะไรเดี๋ยวกำลังมองตาว่ายังไงต่อไปนี่ไม่ใช่เราจะพูดจะอะไรจะถามอะไรเนี่ยนะเราต้องตรงไปตรงมาเลยก็เดี๋ยวจะมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าเป็นพี่ม้าโป๊ะแตกมดดำโป๊ะแตกอะไรไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยไม่เล็ดนะหลายๆคนก็ไม่รู้เพราะว่าหนูพี่แอฟก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครคืออย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องมาถามถึงพี่แอฟแล้วเนาะเอาให้ดีเพราะว่าแบบวีซ่านอร์เวย์ของพี่สงกรานต์ก็อยู่ในพาสปอร์ตพี่สงกรานต์ไม่ได้อยู่ในพาสปอร์ตนี้รายชื่อเห็นชัดอยู่เลยว่าเป็นคุณสงกรานต์คุณแมท พิรณีไม่มีพี่แอฟไม่เกี่ยวเลยพี่แอฟเพราะนั้นก็ไม่ควรมาถามไม่ถามดีกว่าถ้ารักกันแล้วคือพี่แอฟไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วโถจริงไปแม่งั้นขอพูดนิดนึงนะคะเอานี้คือแพทย์จะอยากบอกแทนทุกคนคือทุกคนให้กำลังใจพี่แอฟอยู่แล้วมากทุกคนจริงๆนะรวมถึงคนหลายๆคนคือเข้าใจทุกอย่างแต่คือสุดท้ายเขาก็อยากฟังเสียงพี่แอฟไม่ว่าพี่แอฟจะพูดอะไรเขาก็อยากฟังหมดแหละไม่มีอะไรจะพูดค่ะนอกจากขอบคุณค่ะขอบคุณคือแบบมีกำลังใจอยู่รอบตัวเนี่ยอยู่ใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยที่เจอกันทุกเช้าแล้วก็ทั้งพี่แองจี้อย่างเงี้ยค่ะดูที่น่ารักด้วยค่ะเติมที่น่ารักแองจี้น่ารักค่ะน่ารักที่วันนี้เอาพวงมาลัยมาขอขมาเลยแต่เช้าค่ะนี่ไงแองจี้มาเช้าพร้อมพวงมาลัยสวยๆมีคนรู้ทุกคนก็รู้นะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนที่ส่งข้อความมาคือมีทั้งใน IG ใน Direct Message ในอะไรทุกทางค่ะแอปได้อ่านหมดแล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณจริงๆค่ะเราก็เป็นกำลังใจทุกอย่างกับพี่แอฟเพราะว่าแบบการดำรงตนให้ไม่เกี่ยวไม่ข้องมันเป็นไปได้ยากท่ามกลางกระแสที่ทุกคนก็ปรารถนาจะได้อะไรจากเราอย่างเงี้ยพี่แอฟก็จะต้องวางตัวยากนิดนึงคุณอาก็ต้องให้กำลังใจเต็มที่ใช่เราก็ให้กำลังใจมันยากมากในการเป็นแล้วก็พี่แอฟนี่แหละพูดที่นี่เพราะว่าเราเลี่ยงที่จะไม่พูดอาจจะไม่ได้ในสังคมนี้แต่พี่แอฟจะพูดที่นี่ที่เดียวครั้งเดียวเพราะฉะนั้นก๊อปปี้ภาพไปนะไม่มีอีกแล้วแต่พี่แอฟให้สัมภาษณ์ไปแล้วนี่ใช่ไหมแพทอ่านนั่นใช่บทสัมภาษณ์พี่แอฟไหมใช่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรก็คือไม่ค่ะนั่นแหละไม่มีอะไรไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเพราะวันนี้คือทัศออนทำไมคนละนามสกุลแล้วค่ะ
ทรงสวย จากนี้ไปมีอะไรก็เนาะอย่าไปเกี่ยว จากนี้ไป พี่แอฟ ถามคนนี้เพราะเราไม่เกี่ยวแล้ว พี่วันนี้ต้องขอกราบ ทำไมคะ เพราะว่าในเพจ ก็ รายการ คือ เพจรายการ ตัดสินใจยากเหมือนกันกับการที่ว่าวันนี้จะอย่างไรต่อ เพราะว่าแต่น้องก็เลยว่าเพราะพี่แอฟเป็นหนึ่งคือเป็นพิธีกรแล้วเป็นผู้หญิงที่สตรองมากแล้วก็ตัดสินใจวันนี้ลองมาคุยกับพี่แอฟดูซึ่งพี่แอฟก็น่ารักบอกว่าก็คือเราก็คือรายงานข่าวทุกช่องหรือทุกสถานีหรือทุกเล่มเขาก็รายงานข่าวแล้วก็รายงานข่าวตามปกติ แต่ปรากฏว่าพอดีข่าวมีบางส่วนที่มันเกี่ยวกับพี่แอฟซึ่งพี่แอฟก็ยินดีที่จะแบบมาอ่านข่าวให้น้องวันนี้ต้องขอบคุณมาก น่ารัก ขอบคุณที่ไม่หนีใช่ไหม ขอบคุณที่แบบวันนี้ก็มาเป็นพิธีกรให้น้องอยู่ ค่ะ น้องก็ลำบากใจเหมือนกันเลย เก่ง ใช่เราก็ต้องทำ ก็คือก็สวดมนต์หนักเหมือนกัน ไม่เราก็โตเราก็แยกแยะได้ อ่า ก็ส่วนหน้าที่ก็ต้องทำ แต่มันก็ยาก ไอ้แค่เข้าใจก็เข้าใจไม่ใช่แบบไม่ใช่ต้องทำเพราะหน้า มัน ที่ ก็ยากนะคือเรานั่งตรงนี้เจอกันทุกวันเราทุกคนก็ฝากคำถามมาเยอะแยะมากมายที่จะถามเราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้ว่าพูดยังไงหรืออะไรยังไงก็คือความสมัครใจของพี่แอฟที่จะพูดออกไปแต่แพทย์ก็พูดในฐานะที่อ่ะทุกคนไม่ว่าพี่แอฟจะพูดอะไรทุกคนแค่อยากฟังเฉยๆแค่นั้น ใช่ เอง เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่แอฟไม่พูด พี่แอฟ ไม่พูด นะ อะไรเลย หลอกถามอะไรยังไง ไม่ ก็ พู คื ด อ อะไรสักอ เนี่ย ย่าง ยิ้มอย่างเดียว ไม่พูด แค่อยากฟังอาตุยแบบว่าสอนเฉยๆแต่ละวันน่ะอาตุยจะมีคำสอนข้อคิดดีๆตลอด น้องยังจดแอบจดไว้ในหัวใจ พูดว่า พี่แอฟรู้สึกอบอุ่นแบบว่าที่มาอยู่กับครอบครัวนี้เรารู้สึกต่อไปเราต้องแบบ ไม่เรามีเจ้าหญิงแห่งวงการแล้วใช่ไหม ใช่ แต่ว่าวันนี้เรามีนางฟ้าแห่งวงการบันเทิงด้วยนะ จริงตะบะยิ่งกว่า ใช่ ต้องอดทนนะ พี่แอฟสตรองมาก ค่ะ แค่ทุกคนเข้าใจก็ขอบคุณ เข้าใจมากนะพี่แอฟ เข้าใจมาก เพียงแต่ว่าเราเป็นรายการข่าวถ้าเราไม่พูดแล้วข่าวรายการอื่นเขาพูดสู้ให้เราพูดกันเองดีกว่า เหมือนแบบแพทไงเห็นไหม อืม พูดที่นี่ตลอดพูดเรากับซื้อสื่อ ซื้อช่วงของตัวเอง พูดด่าไอ้ปาล์มบ้างด่าผัวบ้างโวยลูกอะไรอย่างเงี้ย ล่ะ อ๋อแต่พี่แพทเขาก็ช่วยขายว้าวคอฟฟี่บ่อยนะ อันเนี้ยเราให้ตรงนั้นเราโอเคตรงนั้นว่าเราถั่วกันได้ จำความดีได้แล้ว แงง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  ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของข่าวพี่แอฟนะคะให้แอดไปที่เพียวพัทใบอาตุยนางแบบ ตายแน่ นางเห็นเงียบๆอย่างเงี้ยนางข้อมูลเยอะนะ แต่นางพูดนางไม่รู้ หรือว่าเขาเข้าไปที่นี่แล้วก็แอดอาตุยก็ได้ ไม่แต่ไม่รู้จริงๆที่ไปอ่านกันมาจากแหล่งอื่น บางทีมันคนเขาก็ไปรู้จากตรงนั้นน่ะ แต่ให้รู้มาจากทางพวกเราอ่ะมันยากอ่ะเพราะว่าเจ้าตัวแอปอ่ะเขาไม่ยอมพูดจริงๆเราเคยหลอกถามแล้ว เราหลอกทำหลายครั้งแล้ว เรื่องหลอกถาม หลอกถามจนมันไม่ไว้ใจเราแล้วตรงวันนี้ อยากแรกที่นั่งกับพี่ปุ้ยไปแล้ว ไม่พ้น เอา คือพี่แอฟเนี่ยไม่พ้นอยู่แล้วมาอยู่ตรงนี้ก็เจออี ก็ นี่ ไอตัวพูหนักกว่าอีก หนักกว่า ไอ้ อ้าว พูถามตรงมาก ระยะทำใจอะไรอีกอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยงงมากเพราะว่าวันนั้นเรายัง